ทุกท่านครับและแล้วเขาก็กลับมาอีกครั้งครับกับหนังสือศาสตร์มืดแห่งการชักใยคนหนังสือเล่มนี้ครับเป็นของดรฮีโร่ครับคุณชื่อไหมครับยังจำหนังสือเล่มสีฟ้าๆที่มีมือสีดำๆอยู่ตรงกลางแล้วก็เขียนว่าจิตวิทยาสายดาร์กได้ไหมครับและเล่มนี้คือเล่มที่2ของผู้เขียนท่านนี้ก่อนอื่นเลยครับเราจะมาใช้คำว่า disclaimer กันก่อนใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับนี่คือศาสตร์มืดแห่งการชักใยคนครับหรือถ้าพูดไปในทางที่ดีมันคือศาสตร์ปกติแหละครับแต่เอาไว้ใช้ในการโน้มน้าวคนแต่ถ้าจะเอาไปใช้ในทางที่ผิดก็ทำได้ครับหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือของดรฮิโร่สุดยอดเทคนิคทลายเกราะป้องกันใจเพื่อให้ใครๆก็ตามทำในสิ่งที่ท่านต้องการก่อนอื่นเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนนะครับมีไหมครับจะเข้าหาคนอื่นแต่ไม่รู้จะไปคุยเรื่องอะไรสุดท้ายเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปแล้วท่านก็อยู่กับความกลัวอยู่อย่างนั้นเคยไหมครับอยากจะโน้มน้าวอยากจะขายหรือบางทีท่านอาจจะอยากขายความรู้ความสามารถขายสินค้าแต่หลายครั้งก็ไม่ได้มีใครฟังและท่านก็ไม่รู้ด้วยว่าต้นเหตุมันคืออะไรเคยไหมครับอยากที่จะทำให้คนใกล้ตัวรับฟังเราบ้างแต่ก็ดูเหมือนว่าผลลัพธ์ไม่ได้ตรงกับที่ปรารถนาเลยหนังสือเล่มนี้ครับจะแก้ปมปัญหาเหล่านั้นทั้งหมดเลยและครับหนังสือเล่มนี้เรียบง่ายมากถึงแม้จะเรียกว่าจิตวิทยาศาสตร์มืดแห่งการชักใยคนแต่ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ดีมันก็ก่อให้เกิดคุณประโยชน์ครับต่อไปนี้คือเคล็ดลับมหัศจรรย์ที่จะทำให้คนทำในทุกสิ่งที่ท่านต้องการก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันครับก่อนอื่นต้องขอบคุณทางอมรินทร์ How to นะครับที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาแปลหนังสือออกมาได้ดีมากครับคุณอาคิรารัตนาภิรัตน์และก็มีข่าวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับผู้เขียนท่านนี้นะครับในช่วงแรกเริ่มดรฮิโร่เขาได้ย้ายมาอยู่ประเทศหนึ่งครับซึ่งเป็นประเทศที่คุณผู้ฟังคุ้นเคยมากใช่ครับประเทศไทยครับดรฮิโร่ได้ขอวีซ่ามาแล้วเป็นวีซ่าทำงานเพื่อที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทยคือสิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงนะครับคนญี่ปุ่นหลายท่านชอบประเทศไทยอยากมาอยู่ประเทศไทยและคนไทยหลายท่านก็อยากจะไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นคือเขาเรียกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าและผมเชื่อว่าดรฮิโร่น่าจะพูดภาษาไทยได้บ้างหรือบางทีท่านอาจจะฟังพอดแคสต์นี้อยู่ก็ขออนุญาตกล่าวแสดงการทักทายนะครับこんにちはヒロさん私はライオンですよろしくお願いしますタイ人はあなたの本をとても好きですありがとうようこそก็เรามาเริ่มกันครับผมได้กล่าวทักทายผู้เขียนท่านนี้ไปและผมเชื่อว่าบางทีดรฮิโร่อาจจะแวบมาฟังคลิปของคนไทยบ้างผมเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเรามาเริ่มสิ่งนี้กันครับปฐมบทคุณผู้ฟังลองหลับตาแล้วคิดตามผมนะครับสมมุติว่าคุณผู้ฟังสวมบทเป็นโจรใส่ผ้าคลุมสีดำรอบๆตัวคิดว่าจะขโมยของจะเข้าไปเอาทรัพย์สินอะไรบางอย่างแล้วท่านก็เดินไปเรื่อยๆเจอบ้านอยู่2 หลังสิ่งแรกที่ท่านมองเข้าไปก็คือประตูบ้านหลังแรกประตูนั้นปิดล็อกสนิทมีโซ่ล่ามไว้ด้วยบ้านหลังที่2ไม่มีกุญแจแถมยังเปิดแง้มคือถ้าท่านผลักปุ๊บเดินเข้าไปได้เลยถ้าท่านเป็นโจรท่านจะสนใจเข้าบ้านหลังไหนมากกว่ากันครับผมเชื่อว่าบ้านหลังที่2ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะท่านรู้ว่าท่านไม่จำเป็นจะต้องไปสะเดาะให้เสียแรงท่านสามารถผลักประตูแล้วก็เดินเข้าไปเอาทรัพย์สินมาได้ง่ายๆเลยการที่จะเปิดใจคนให้ได้ท่านจะต้องทำให้ประตูแห่งจิตใจของคนเปิดอาซาก่อนครับหากเราจะโน้มน้าวใจคนแต่เราไม่รู้ว่าประตูจิตใจของคนคนนั้นปิดหรือเปิดอยู่และส่วนใหญ่เขาจะปิดแล้วเราพยายามยิ่งไปงัดไปแงะเสียงมันก็จะยิ่งดังเดี๋ยวก็จะมีคนมาเจอและเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จหนังสือเล่มนี้จะทำให้ท่านรู้วิธีทำให้คนเปิดประตูใจด้วยตัวเองครับมหัศจรรย์ไหมครับผมน่าจะเป็นนักขายคนหนึ่งได้เลยนะครับเนี่ยเรามาเริ่มที่เฟสที่1กันครับ The Secret of Seduction ต่อไปนี้คือความลับในการชักจูงใจคนการที่ผมเริ่มให้ความสำคัญกับสุขภาพสมองมากขึ้นทำให้ผมมีโอกาสได้รู้จักหนังสือ2 เล่มนี้ครับ
The Omega 3 Connection และ The Omega RX Zone ประเด็นสำคัญของหนังสือ2 เล่มนี้ครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องรู้การบำรุงสุขภาพสมองด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพสมองของท่านเพิ่มขึ้นและยังชะลอความเสื่อมของสมองด้วยและทุกท่านครับเราใช้สิ่งนี้ตลอดเวลาหากสุขภาพสมองดีทุกอย่างในชีวิตก็จะดีตามซึ่งดรสตรอและดรแบร์รี่ครับก็ได้กล่าวเอาไว้เราควรเติมโอเมก้า 3ให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องได้รับเพราะยุคสมัยใหม่เราขาดโอเมก้า 3และวิถีชีวิตประจำวันของเราทำให้เราได้รับโอเมก้า 6 มากขึ้นมันทำให้ความสมดุลของร่างกายถดถอยลงและแน่นอนมันมีปัญหาต่อสุขภาพสมองครับและทุกท่านครับด้วยความที่ผมทานโอเมก้า 3 Norway Daily จาก Clarity เป็นประจำทุกวันนะครับผมทานจริงๆนะครับและด้วยนิสัยของการบำรุงสมองด้วยสิ่งนี้นี่เองทำให้สมองผมมีประสิทธิภาพมากขึ้นการจัดระเบียบความคิดการจัดระเบียบชีวิตมันก็มีประสิทธิภาพตามและทุกท่านครับสุขภาพสมองเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวเลยเราใช้สิ่งนี้ตลอดเวลาหากเราบำรุงสิ่งนี้ดีชีวิตความคิดเราก็จะดีและ Clarity ครับพร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางให้กับทุกท่านหากทุกท่านต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมครับสามารถดูได้ที่ลิงก์ clarity.asia/thelibrarybrain หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะวางไว้ที่ description ให้อ๋อแล้วเขาก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยนะครับไว้เรามารอดูกันเรามาเริ่มบทแรกครับต่อจากนี้จะเป็นพื้นฐานที่เราจะมาพูดคุยกัน This is the way for seduce people in every conversation นี่คือหนทางในการเอาชนะใจคนในทุกบทสนทนาคุณผู้ฟังลองนึกภาพครับท่านกำลังจะไปพูดคุยพบปะหรือปฏิสัมพันธ์กับใครโจทย์แรกเลยก็คือท่านจะต้องเอาชนะใจเขาให้ได้เขาอาจจะเป็นคนสำคัญเขาอาจจะเป็นคนที่ท่านอยากร่วมงานด้วยสิ่งแรกที่เรามักจะนึกกันคือพูดเรื่องอะไรดีเราจะสร้าง first impression กับเขาอย่างไรดีหรือถ้าเอาเรื่องไปพูดแล้วต้องพูดนานแค่ไหนต้องใช้น้ำเสียงอย่างไรเคยกังวลเรื่องแบบนี้ไหมครับถ้าท่านกังวลความกังวลเหล่านั้นแหละครับคือองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในการพิชิตใจคนในการสนทนาครับและหลังจากนี้ผมจะทำให้ทุกท่านชนะความกังวลนั้นเรามาเริ่มข้อแรกกฎอันคลาสสิกในการสื่อสารครับหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กได้บอกหนังสือเล่มนี้ก็ได้ย้ำเตือนเช่นกันและมันเป็นกฎที่ผมเอาไว้ใช้ในการบรรยายด้วยนะครับในเรื่องการสื่อสารเพราะมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากเพราะอะไรไม่ว่าจะเรียนวิธีการพูดหรือการใช้คำพูดมามากขนาดไหนมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเหตุผลเดียวเลยครับเพราะมนุษย์ไม่ได้ฟังเพียงแค่สิ่งที่ท่านพูดแต่เขาดูในสิ่งที่ท่านแสดงให้เขาเห็นและเขารับรู้โทนเสียงในสิ่งที่ท่านส่งออกมานี่คือที่มาของกฎเมราเบียนครับ7 38 55เรามาปูพื้นฐานกันใหม่เผื่อบางท่านลืมไปแล้วกฎเมราเบียนครับคือกฎที่ว่าด้วยอิทธิพลของการสื่อสารในแต่ละรูปแบบเลข7ก็คืออิทธิพลของการสื่อสาร 7% ครับคำพูดมีอิทธิพลต่อการสื่อสารเพียงแค่ 7% และมันก็เป็นเหตุผลสำคัญไม่ว่าจะฝึกการพูดมาขนาดไหนแต่ถ้าไม่ฝึกตัวอื่นเลยมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ38คืออิทธิพลจากน้ำเสียงครับผมจะให้คุณผู้ฟังลองดูตัวอย่างจากผมนะครับต่อไปนี้ผมจะใช้น้ำเสียงในแต่ละรูปแบบและผมขอให้คุณผู้ฟังดูออโต้ทอทหรือความคิดอัตโนมัติที่มันผุดขึ้นมาสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library นะครับดีใจมากเลยที่ทุกท่านมาฟังและก็มาเรียนรู้กับพวกเราในวันนี้ผมเป็นเกียรติและยินดีมากครับและวันนี้เรากำลังเรียนรู้เรื่องของการสื่อสารเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับนี่คือน้ำเสียงที่1ต่อไปครับน้ำเสียงที่2สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พวกเรายินดีอย่างยิ่งที่ทุกท่านจะได้มาเรียนรู้เรื่องของการสื่อสารกับศาสตร์และศิลป์แห่งการชักจูงใจคนและพวกเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่จะได้มาเรียนรู้กับท่านออโต้ทอทผุดขึ้นมาอย่างไรบ้างครับทีนี้ครับน้ำเสียงที่3สวัสดีคุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast นะครับยินดีต้อนรับที่จะให้ทุกท่านมาเรียนรู้เรื่องของการสื่อสารในวันนี้ด้วยกันผมเป็นเกียรติและยินดีมากครับจับความรู้สึกนั้นได้ไหมครับ
น้ำเสียงแบบแรกคือน้ำเสียงแบบชายเฉิดฉายแล้วก็เขาเรียกว่ากระตือรือร้นน้ำเสียงแบบที่สองคือเข้มงวดจริงจังส่วนน้ำเสียงแบบที่สามก็คือเบื่อหน่ายไม่เอาโลกนั่นเองและทุกท่านจะเห็นว่าเพียงแค่ผมเปลี่ยนน้ำเสียงถึงแม้ว่าคอนเท็กซ์หรือประโยคที่ผมพูดจะมีความคล้ายคลึงกันแต่ความรู้สึกที่ท่านมีมันแตกต่างกันจริงไหมครับน้ำเสียงครับมีอิทธิพลต่อการสื่อสารถึง 38%และทุกท่านครับนี่คือน้ำเสียงปกติของผมนะครับคือปกติเวลาผมพูดหน้ากล้องก็จะใช้น้ำเสียงประมาณนี้ทีนี้ทุกท่านได้รู้แล้วว่าน้ำเสียงมีอิทธิพลต่อการสื่อสาร 38%คำถามก็คืออ่ะแล้วถ้าเราจะฝึกน้ำเสียงของเราจะต้องทำอย่างไรผมจะมีเพียงแค่2รูปแบบให้คุณผู้ฟังลองฝึกครับน้ำเสียงที่1น้ำเสียงแบบชายที่ผมพูดไว้ในตอนแรกครับมันจะทำให้ท่านผู้ฟังรู้สึกมีความกระตือรือร้นแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนเข้าหาง่ายมักจะเอาไว้ใช้ในตอนที่เปิดการบรรยายหรือก็พูดคุยในกิจวัตรประจำวันส่วนน้ำเสียงแบบที่2มีชื่อว่า Night DJ FM นะครับผมเอามาจากหนังสือ The Art of Negotiation น้ำเสียงแบบนี้ควรใช้เวลาที่พูดเรื่องจริงจังเจรจาต่อรองเรื่องที่เป็นทางการพูดกับผู้อาวุโสน้ำเสียงแบบนี้จะทำให้คุณดูมีมาตรดูเคร่งขรึมและมันทำให้คุณดูสุขุมด้วยเพราะเมื่อคุณพูดด้วยน้ำเสียงนี่ครับคุณจะพูดช้าโดยอัตโนมัติส่วนน้ำเสียงที่3ไม่ต้องไปจำนะครับอันนั้นมันเสียงแบบไม่เอาโลกครับเดี๋ยวท่านจะได้ผลเสียมากกว่าผลดีและทุกท่านครับบทเรียนเรื่องการใช้น้ำเสียงเมื่อกี้มันแพงมากนะครับเก็บเอาไปฝึกด้วยนะครับมันแพงมากจริงๆทีนี้ครับ7 38รู้แล้ว55อิทธิพลที่มีต่อการสื่อสารถึง 55% อะไรกันเล่ามันถึงมีอิทธิพลกับเราได้ขนาดนั้นบุคลิกภาพครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่สามารถดูภาพประกอบหรือดูวิดีโอประกอบไปด้วยขอให้ทุกท่านดูสิ่งต่อจากนี้ให้ดีนะครับทุกท่านเห็นท่าทางของผมที่ใช้ในการสื่อสารตอนนี้ไหมครับจริงๆมันมีเหตุผลและผมเองก็ใช้เวลาฝึกมานานมากด้วยบุคลิกภาพที่ผมใช้จะมีอิทธิพลต่อการสื่อสารถึง 55% ผมจะให้ทุกท่านเปรียบเทียบ2บริบทนี้ต่อไปนี้คือการสื่อสารที่ผมไม่ได้ใช้ท่าทางกิริยาอะไรดังนั้นบุคลิกภาพที่มีอิทธิพลต่อการสื่อสารถึง 55% เป็นสิ่งที่สำคัญมากท่านจึงต้องดูแลสิ่งนี้ให้ดีนี่คือรูปแบบที่1ผมไม่ได้แสดงท่าทางอะไรทีนี้รูปแบบที่2บุคลิกภาพในการสื่อสารมีอิทธิพลในสิ่งที่ท่านจะสื่อให้อีกฝ่ายถึง 55% หากท่านฝึกสิ่งนี้ได้อิทธิพลบารมีและความน่าเชื่อถือในตัวท่านจะเพิ่มขึ้นมหาศาลเห็นความแตกต่างไหมครับมหัศจรรย์ไหมครับ7 38 55และทุกท่านก็ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนี่คือส่วนหนึ่งที่ผมเอาไว้ถ่ายทอดในคอร์ส Empowerment Storytelling และถ้าทุกท่านต้องการเจาะลึกเรื่องการสื่อสารมากกว่านี้เราได้ทำคอร์สออนไลน์เตรียมไว้ให้แล้วครับอยู่ที่ลิงก์ข้างล่างครับเป็นคอร์สย้อนหลังนะครับเราสอนไว้เมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วแล้วก็ได้ผลตอบรับดีมากขอบคุณคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นครับลองสรุปเป็นภาพง่ายๆคำพูดเปรียบเสมือนน้ำพริกน้ำเสียงเปรียบเสมือนข้าวส่วนบุคลิกภาพเปรียบเสมือนกับข้าวที่เป็นพระเอกของอาหารดังนั้นจงเริ่มจากการขัดเกลาบุคลิกภาพรูปลักษณ์ภายนอกการแต่งกายความสดใสของใบหน้าอะไรก็ตามที่เป็นภายนอกของท่านหลังจากนั้นเริ่มต้นฝึกใช้น้ำเสียงแล้วหลังจากนั้นก็เลือกสถานการณ์และการพูดให้สอดคล้องกันหากท่านเรียงลำดับตามนี้เป็น55 38และ7การสื่อสารจะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมหาศาลครับเรื่องของบุคลิกภาพนะครับนอกจากท่าทางที่ผมได้ลองทำให้ดูแล้วการแต่งกายทรงผมสีหน้าแววตารวมหมดเลยครับฝึกให้ชำนาญครับเอาล่ะครับนี่คือพื้นฐานข้อแรกแค่ข้อแรกก็เข้มข้นแล้วถูกต้องไหมครับเรามาดูข้อที่2เราจะมาเจาะ 7% กันคือถึงแม้ผมจะบอกว่าคำพูดมันมีอิทธิพลเพียงแค่ 7% แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคำพูดมันไม่สำคัญครับเพียงแค่ว่าหากเทียบอัตราส่วนสมมติคำพูดเราไปอย่างหนึ่งแต่การกระทำหรือบุคลิกภาพเราไปอีกอย่างหนึ่งคนจะเชื่อบุคลิกภาพของเรามากกว่าครับดังนั้น
บุคลิกภาพของเราควรจะสอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดและการพูดครับสิ่งสำคัญมีอยู่4อย่างแต่จริงๆเหลือแค่2ก็พอแล้วลำดับความสำคัญของข้อมูลที่ท่านจะพูดนี่คือ priority of information หากท่านทำตามนี้ท่านจะเปิดใจผู้คนได้อย่างง่ายดายข้อแรกครับใครเป็นคนพูดมันคือความน่าเชื่อถือของเรานั่นเองสมมุติผมจะไปพูดเรื่องการนำเสนอธุรกิจหรือไปพิชธุรกิจแต่ผมไม่ใช่เจ้าของบริษัทด้วยซ้ำผมไม่มีประสบการณ์ธุรกิจด้วยซ้ำผมไม่มีชื่อเสียงผมไม่ดูไม่มีบารมีด้วยซ้ำสมมุติท่านผู้ฟังเป็นนักลงทุนท่านจะลงทุนกับผมไหมครับโอกาสมีน้อยใช่ไหมครับเพราะอะไรครับเพราะตัวผมเป็นคนพูดแล้วตัวผมก็ไม่ได้ดูมีประสิทธิภาพในการบริหารธุรกิจขนาดนั้นแต่ทีนี้ลองเปลี่ยนผมเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านผมใส่สูทอย่างดีผมจัดผมแต่งตัวอย่างดีผมเตรียมสคริปต์ไปอย่างดีแล้วผมก็มีข้อมูลให้ท่านคุณผู้ฟังว่าผมจะดูน่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลยไหมครับนี่แหละครับประเด็นแรกใครเป็นคนพูดคน2คนพูดเรื่องเดียวกันแต่ถ้าหากคนทั้ง2คนนี้มีบารมีที่ต่างกันประสิทธิภาพในการรับสารของอีกฝ่ายก็จะไม่เท่ากันทีนี้ข้อที่2ครับสำคัญมากและได้โปรดครับหลายครั้งเรามองข้ามเรื่องนี้พูดเรื่องอะไรคุณผู้ฟังเคยเจอคนใกล้ตัวที่มีเรื่องอยากจะคุยกับท่านและเขาก็คุยไปเรื่อยเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าจะจบไม่ได้ด้วยจนท่านก็เริ่มสงสัยว่าสรุปแล้วเรากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่เคยเจอโมเมนต์แบบนั้นไหมครับจริงๆบางทีเราก็เป็นคนนั้นเองครับพูดเรื่องอะไรเวลาจะไปพูดไม่ว่าจะเป็นกับใครหรือเวลาไหนขอให้ท่าน awareness หรือตระหนักไว้ด้วยว่ากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่เรากำลังพูดออกทะเลหรือเปล่าเรากำลังพูดมากโดยที่ไม่ได้ฟังอีกฝ่ายหรือเปล่านี่ครับคือพูดเรื่องอะไรเพียงแค่2องค์ประกอบแรกก็เพียงพอแล้วที่จะยกระดับประสิทธิภาพการชักใยคนครับทีนี้ตัวที่3พูดอย่างไร how ครับใช้น้ำเสียงแบบไหนมีบุคลิกท่าทางอย่างไรตัวนี้ก็สำคัญครับเพียงแค่ว่าสำคัญน้อยกว่า2ตัวแรกและตัวสุดท้ายครับพูดอะไรออกมาพูดอะไรให้เขาฟังคุณพูดอะไรนั่นเองตัวนี้สำคัญน้อยสุดครับตอนนี้ผมจบเฟสที่1แล้วนะครับคุณผู้ฟังรู้ถึงกฎเมราเบียนคุณผู้ฟังรู้ถึงการเตรียมคำพูดเพื่อที่จะสื่อสารจริงๆเพียงแค่2พื้นฐานนี้ท่านก็ปิดคลิปแล้วก็ฝึกต่อได้เลยนะครับแต่ครับก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่การสื่อสารต่อจากนี้คือการประจบคนครับคุณฮิโร่เขาใช้คำว่าประจบหากท่านต้องการพิชิตใจคนกฎข้อแรกจงประจบวงเล็บทุกคนครับการประจบที่ไม่ดีก็คือการประจบเพียงแค่คนที่เหนือกว่าเราเก่งกว่าเราแล้วก็ปฏิบัติกับคนที่ด้อยกว่าเราราวกับว่าเราไม่เห็นคุณค่าเขาอันนี้คือการประจบที่ไม่ดีแต่การประจบที่ดีก็คือประจบทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็นใครแต่ถ้าพูดให้ดีหน่อยมันก็คือการให้เกียรติผู้อื่นนั่นเองครับชื่นชมผู้อื่นยกยอสรรเสริญผู้อื่นให้เขารู้สึกดีกับตัวเองจะเรียกว่าการให้เกียรติก็อาจจะดูดีกว่าก็ได้ดังนั้นเรามาเริ่มส่วนนี้ครับ first impression อย่างที่ผมบอกไว้ในตอนแรกครับสิ่งแรกที่พวกเรามักจะกังวลมากที่สุดเขาจะชอบเราหรือเปล่าตอนแรกพบเราจะสร้างความประทับใจแรกพบกับคนคนนั้นได้ดีหรือเปล่าโอ๊ยกังวลจังเลยเอาเคล็ดลับนี้ไปครับแล้ว first impression ของท่านจะดีขึ้นอย่างมหาศาลข้อแรกครับ the elements for first impression คนเราจะมีอยู่3องค์ประกอบที่จะสร้าง first impression ข้อที่1 secure ครับความรู้สึกปลอดภัยความรู้สึกปลอดภัยเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังเคยอยู่กับใครสักคนแล้วรู้สึกว่าคุณไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ไหมครับผมเชื่อว่าเคยกับใครสักคนที่คุณผู้ฟังอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องเฟกไม่ต้องพูดอะไรมากด้วยไม่ต้องแสดงความเป็นตัวของตัวเองด้วยเพราะคุณก็เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วเคยมีใครที่ทำให้ท่านรู้สึกแบบนั้นไหมครับนั่นแหละครับคือความรู้สึกsecureครับปลอดภัยหากท่านจะต้องการสร้าง first impression กับใครอย่างแรกที่ต้องเตรียมตัวเลยก็คือเราจะต้องทำอย่างไรให้ผู้คนรู้สึกว่าเราเข้าถึงง่ายหรืออยู่กับเราแล้ว
ไม่ต้องฝืนความรู้สึกปลอดภัยมาในรูปแบบไหนคุณผู้ฟังเคยไปในงานที่เป็นพิธีใหญ่ๆแล้วเจอผู้ใหญ่ที่เขาแต่งสูทผูกไทดูเพอร์เฟกต์มากเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโอ้ไม่กล้าเข้าไปคุยนั่นแหละครับสิ่งที่ท่านต้องทำคือตรงกันข้ามครับทำตัวให้เข้าถึงง่ายแล้วก็ยิ้มหัวเราะพูดคุยกับผู้อื่นสิ่งเหล่านี้จะทำให้คนมองเห็นตัวตนของท่านมากขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่าท่านก็เป็นคนคนหนึ่งเราเข้าไปคุยด้วยดีกว่านี่แหละครับคือความรู้สึกปลอดภัยทีนี้จะเป็นเคล็ดลับทางจิตวิทยานะครับจำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับเพราะไม่ว่าท่านจะไปเรียนรู้หลักจิตวิทยาตัวไหนในเรื่องของความสัมพันธ์ท่านจะได้ยินคำนี้ rapport ครับหรือ rapport rapport ก็คือการทำตัวคล้ายกับอีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมความคิดจังหวะและก็เรื่องที่กำลังพูดคุยสมมุติผมกำลังพูดคุยกับใครสักคนผมอาจจะเรียนแบบท่าทางเขาแบบเนียนๆสมมุติคนที่ผมกำลังคุยอยู่ดีๆเขาถอดสูทแล้วก็ถกแขนเสื้อผมก็อาจรอจังหวะสักพักแล้วก็ถอดสูทได้ดีกว่าบอกมันร้อนเหมือนกันนะครับเขาจะไม่รู้ตัวเลยว่าผมกำลังแรปพอเขาอยู่และมนุษย์ครับชอบอะไรที่คล้ายๆกันเราจะเลือกแฟนที่มีความคิดคล้ายๆกับเราเราจะเลือกเพื่อนที่มีไอเดียมีความคิดมีรสนิยมคล้ายๆกับเรามันคือสมองส่วน mirror neuron ครับเราชอบเรียนแบบซึ่งกันและกันการรักษาจังหวะให้เข้ากับอีกฝ่ายก็คือการแรปพอนั่นเองและสิ่งที่สำคัญก็คือสมมติคุณผู้ฟังเวลาจะไปเข้าหาใครแล้วต้องการสร้างความsecureหรือความรู้สึกปลอดภัยเขาพูดเรื่องนั้นคุณก็บอกว่าเคยมีประสบการณ์นี้เหมือนกันคิดเหมือนกันเลยรู้สึกเหมือนกันเลยตื่นเต้นเหมือนกันเลยวันนี้คำว่าเหมือนกันเลยนี่แหละครับคือการแรปพอและอย่างที่บอกครับพอมนุษย์รู้สึกว่าอีกฝ่ายมีอะไรคล้ายๆกับเขาเขาจะรู้สึกปลอดภัยเขาจะรู้สึกเชื่อใจและเขาจะรู้สึกสบายใจท่านได้สร้างความสีเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและหลังจากนั้นจะทำอะไรมันก็ง่ายแล้วนั่นเองนี่คือเคล็ดลับตัวแรกเคล็ดลับตัวต่อมาในข้อของสีเขียวนะครับวิธีนี้ง่ายแต่ก็ลืมได้ง่ายเหมือนกันจำชื่อคนครับจำชื่อครับถูกต้องครับทุกท่านชื่อของคนเป็นเสียงที่ไพเราะที่สุดของคนคนนั้นและสมองของเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลืมอะไรได้ง่ายเหลือเกินคุณผู้ฟังครับเวลาไปปฏิสัมพันธ์กับใครแล้วคุณถามชื่อเขาปุ๊บเขาจะพูดชื่อออกมาจงจำให้แม่นครับเพราะถ้าเราลืมเราจะเสียโอกาสและเราจะรู้สึกเข้าหาอีกฝ่ายได้ยากขึ้นอีกฝ่ายก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้ใส่ใจเขาพอเขารู้สึกแบบนั้นความสีเขียวมันก็จะค่อยๆลดลงการจำชื่อครับจะทลายข้อจำกัดตรงนี้นี่เป็นเทคนิคที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนำไปใช้นะครับเวลาพูดคุยกับใครแล้วเขาบอกชื่อเขาลองจินตนาการให้ภาพของเขาสอดคล้องกับชื่อของเขาสมมติคนคนหนึ่งชื่อพลอยผมก็อาจจะคิดว่าคนคนนั้นกำลังรายล้อมไปด้วยเพชรพลอยนับไม่ถ้วนมนุษย์ชอบจำอะไรเป็นภาพครับสมองจะชอบอะไรแบบนี้หรือเขาพูดชื่อมาปุ๊บจดครับจดยิ่งจดยิ่งจำหรือถ้าเผอิญจำก็แล้วนึกภาพก็แล้วแต่มันลืมจริงๆต่อไปนี้จะเป็นวิธีถามแบบเนียนๆนะครับคุณพอจะสะกดชื่อของคุณได้ไหมครับพอดีผมกลัวว่าจะสะกดผิดแต่จริงๆก็คือผมลืมนั่นแหละครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูได้ครับและย้ำอีกครั้งนะครับจำชื่อคนยิ่งท่านอยู่ตำแหน่งสูงและจำชื่อคนได้เยอะบารมีของท่านจะเพิ่มขึ้นมหาศาลทีนี้ครับเราจะมาพูดถึงข้อที่2กัน appearance บุคลิกภาพเราจะมาย้ำข้อนี้อีกข้อหนึ่งจากตอนแรกที่เราพูดถึงกฎ7 38 55ไปดร.ฮีโร่ครับเขาบอกว่า first impression ไม่ว่าอย่างไรแล้วมนุษย์ก็จะตัดสินการผ่านจิตวิทยาและจิตวิทยาแวบแรกมันตัดสินกันที่ภายนอกครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับมันเลยเป็นเหตุผลสำคัญครับทำไมท่านจะต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะต้องดูแลทรงผมดูแลหนวดดูแลกลิ่นกายให้ดีเพราะมันมีอิทธิพลต่อการตัดสินซึ่งกันและกันมันคือความจริงครับไม่ว่าเราจะรับได้หรือไม่ได้
มันก็คือความจริงอยู่ดีดังนั้นการที่เราใช้สิ่งนี้ให้เป็นข้อได้เปรียบของเรามันย่อมดีกว่าถูกต้องไหมครับเรามาเริ่มแบบนี้กันครับบุคลิกภาพแรกเลยก็คือร่างกายของท่านผมให้คุณผู้ฟังเช็คหุ่นหรือรูปร่างของตัวเองนะครับสุดท้ายแล้วมนุษย์จะรู้สึกว่าคนที่มีหุ่นดีเขาจะเป็นคนที่พึ่งพาได้อย่างคุณผู้หญิงนะครับอันนี้เป็นอีกความลับหนึ่งที่อยู่ดีๆผมก็เจอโดยบังเอิญคุณผู้หญิงในชนชั้นสูงนะครับจะเลือกผู้ชายที่ออกกำลังกายหรือมีหุ่นที่มีกล้ามอาจจะน้อยหรือจะมากก็ว่ากันไปแต่จะไม่เลือกคนที่ผอมแห้งเพราะอะไรเพราะคุณผู้หญิงที่อยู่ในชนชั้นสูงหรือในระดับที่สูงนะครับเขาจะเริ่มมองหาความมั่นคงหรือ certainty มากกว่าความหวือหวาแล้วเขาจะไม่ได้มองหา variety แล้วเขาต้องการคนที่จะมาเป็นที่พึ่งพิงทั้งความคิดและก็ร่างกายของเขาได้แน่นอนเขาก็จะเลือกคนที่รู้สึกว่าพึ่งพาได้ผู้ชายก็เช่นกันครับผู้ชายที่อยู่ในระดับชนชั้นสูงเขาจะเลือกผู้หญิงที่ออกกำลังกายดูแลสุขภาพเพราะมันเป็นสัญญาณว่าคนคนนั้นมีความรับผิดชอบและจะต้องดูแลกิจการเป็นเพื่อนร่วมทางของเราได้แน่ๆถามว่าบางทีพวกเขาเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำมันคือจิตวิทยาครับทุกท่านดังนั้นร่างกายของคุณผู้ฟังในตอนนี้ใช่ร่างกายในอุดมคติของท่านหรือไม่รูปลักษณ์สุขภาพใช่สิ่งที่อยู่ในอุดมคติของท่านหรือไม่ถ้าใช่ยินดีด้วยครับท่านเป็นคนที่มีวินัยในการดูแลร่างกายมากและถ้าไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนแค่ทำสิ่งใหม่ๆแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ว่าทำให้มันอย่างสม่ำเสมอก็เท่านั้นเองตรงนี้คุณผู้ฟังเป็นคนเดียวที่รู้คำตอบครับส่วนต่อมาก็คือบุคลิกภาพในเชิงของการแต่งกายครับผมมีโอกาสได้ไปบรรยายให้กลุ่มน้องๆนักศึกษานะครับคำแนะนำแรกที่ผมให้หลังจากเรียนจบไปก็คือหาสูตรสักตัวซะอันนี้เป็นคำแนะนำแรกครับหาสูตรที่พอดีตัวใส่แล้วรู้สึกมั่นใจเพราะเมื่อเรามีสูตรมันเปรียบเสมือนการที่เรามีชุดเกราะในการไปเผชิญศึกกับชีวิตตัดสูตรตัวแรกครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับเมื่อท่านมีสูตรเวลาท่านไปไหนท่านก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจและผู้คนที่เห็นท่านก็จะรู้สึกว่าท่านมีความเป็นมืออาชีพอันนี้แค่การแต่งกายส่วนการแต่งกายประจำวันผมคงมีบางอาจแนะนำนะครับเพราะน่าจะมีอินฟลูหลายท่านแนะนำได้ดีกว่าผมส่วนคุณผู้หญิงครับผมก็มีบางอาจเช่นกันครับเพราะผมไม่ได้มีความรู้การแต่งกายของคุณผู้หญิงเพียงแค่ว่าเหมาะสมถูกต้องกาลเทศะและ fit is king ครับเสื้อผ้าพอดีตัวคือกฎเหล็กแรกๆครับที่ต้องจำให้ขึ้นใจตัดสูตรตัวแรกต้องพอดีตัวซื้อกางเกงต้องพอดีเอวซื้อเสื้อก็ต้องพอดีตัวยกเว้นจะโอเวอร์ไซส์นะครับอันนั้นเป็นอีกแฟชั่นหนึ่งแต่ fit is king คือกฎคลาสสิกที่ใช้ได้เสมอทีนี้ครับตัวต่อไปของบุคลิกภาพครับกลิ่นครับ smell ดรฮีโร่ครับได้เขียนตอกย้ำไว้ในหนังสือเล่มนี้ว่ากลิ่นเหม็นคือตาบาปครับกลิ่นกายกลิ่นปากของท่านคือสิ่งที่ท่านจะต้องดูแลให้ดีมองข้ามไม่ได้เด็ดขาดคุณผู้ฟังเคยเจอใครที่แต่งตัวดูดีหน้าตาดูดีแต่ลืมดูแลกลิ่นปากไหมครับและมันเป็นเรื่องที่พูดกันยากด้วยและบุคลิกของเขาก็สูญเสียไปเลยเพียงเพราะกลิ่นซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใช่ครับมันน่าเจ็บปวดมากดังนั้นดูแลกลิ่นให้ดีครับกลิ่นกายของท่านลงทุนซื้อโรลออนกลิ่นที่ท่านชอบแล้วก็อยู่ได้นานๆแล้วก็ลงทุนซื้อน้ำหอมกลิ่นที่ท่านรู้สึกว่าฉีดไปแล้วมั่นใจเท่านี้เลยครับ appearance ของท่านก็จะดีขึ้นแบบมหาศาลผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของการสวยหรือเกิดมาหล่อเลยเห็นไหมครับท่านไม่จำเป็นจะต้องสวยหรือหล่อแต่ท่านจำเป็นที่จะต้องดูดีเพราะการดูดีคือการให้เกียรติสถานที่และผู้คนครับแต่งกายดีดูแลทรงผมดีดูแลกลิ่นกายดีผู้คนก็จะรู้สึกว่าสบายใจและปลอดภัยเมื่ออยู่กับท่านด้วยและเมื่อเราให้เกียรติผู้คนเราให้เกียรติสถานที่เมื่อนั้นแหละครับที่ผู้อื่นก็จะให้เกียรติเราเช่นกันนี่คือข้อที่2นะครับและผมจะมีประโยคนึงที่ดรฮิโร่ได้เขียนตอกย้ำไว้ในหนังสือจิตวิทยาสายดาร์กมีแค่คนขี้เหร่เท่านั้นที่งก
ในการลงทุนกับภาพลักษณ์ของตัวเองครับย้ำอีกรอบนะครับมีแค่คนขี้เหร่เท่านั้นที่จะงกในการลงทุนกับภาพลักษณ์ของตัวเองและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังลงทุนกับภาพลักษณ์ของตัวเองอย่างแน่นอนครับทีนี้เฟสสุดท้ายครับเฟสที่3 The Rules of Small Talk กฎข้อนี้จะทำให้ท่านรู้วิธี small talk หรือคุยเรื่องสัพเพเหระครับคำว่า small talk ในที่นี้จริงๆมันเป็นศิลปะที่ลึกซึ้งมากนะครับมันแฝงปรัชญาอะไรไว้หลายอย่างมากการ small talk ถ้าท่านเป็นคนที่พูดแต่เรื่องจริงจังคนอื่นก็จะรู้สึกว่าโอ้โหไม่อยากคุยเท่าไหร่เครียดแต่ถ้าท่าน small talk เป็นกฎข้อแรกที่ท่านจะได้มาเลยคือผู้คนจะรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับท่านเพราะเขาคุยเรื่องอะไรก็ได้คุยเรื่องเล็กๆน้อยๆวันนี้กับข้าวร้านนี้โคตรอร่อยเลยวันนี้อากาศดีมากเลยไปวิ่งกันไหมเนี่ยเมื่อวานผมไปวิ่งมาเจอหมาตัวนึงไล่กวดวิ่งหนีเกือบไม่ทันมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับคุณผู้ฟังมันไม่ใช่อะไรที่เป็นวิชาการเลย small talk เอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปแล้วท่านจะรู้วิธีเปิดใจคนด้วยการคุยเรื่องสัพเพเหระครับกฎข้อแรก don't be afraid ทิ้งความภาวะพะวงไปให้หมดครับสมมุติคุณผู้ฟังกำลังจะไปเจอใครในงานแห่งหนึ่งแล้วก็คิดใหญ่เลยว่าจะไปคุยเรื่องอะไรดีจะเอาหัวข้อไหนไปคุยกับเขาดีเจ้าการคิดนั่นแหละครับที่เป็นอุปสรรคแล้วมันก็ทำให้เราเข้าหาผู้อื่นแบบเก้ๆกังๆหรือเคอะเขินและแน่นอนครับ small talk มันก็ไม่ประสบความสำเร็จวิธีแรกเลยก็คือ do don't think ครับทำไม่ต้องคิดครับกลัวก็ช่างมันไม่มีใครตัดสินว่าคุณแย่เพียงเพราะคุณ small talk ไม่เก่งและจริงๆเราทุกคน small talk กันได้ครับผมเชื่อว่าตั้งแต่เกิดมาเราจะต้องได้คุยกับเพื่อนสักคนแน่ๆเดินเข้าหาเลยครับจบเลยและเดี๋ยวโมเมนต์นั้นท่านจะนึกออกเองว่าจะคุยเรื่องอะไรมันจะโฟลว์ไปเองครับเพียงแค่ว่าท่านจะต้องเอาชนะกำแพงความกลัวให้ได้โฟกัสที่ความกล้าครับเดินเข้าไปเลยครับข้อที่2ข้อนี้จะเชื่อมกับข้อแรก be the starter ครับจงเป็นฝ่ายเริ่มเข้าหาผู้อื่นก่อนเสมอกฎชั้นยอดนะครับที่คุณนโปเลียนฮิลได้ให้ไว้กฎนี้จะทำให้ท่านดึงดูดให้ผู้คนสนใจท่านกฎนั้นก็คือท่านจงดึงดูดตัวเองไปหาผู้อื่นเสียก่อนข้อนี้คือข้อที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับคุณผู้ฟังอันนี้ผมขออนุญาตนำประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับและมันจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างยิ่งหากท่านทำได้ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมมีโอกาสได้ไปงานสัมมนางานประชุมของทั้งนักธุรกิจทั้งโค้ชเก่งๆหลายท่านและแน่นอนว่าในที่อย่างนั้นก็จะมีทั้งอินฟลูมีทั้งคนใหญ่คนโตมีทั้งนักธุรกิจและวิธีที่ดีที่สุดที่ผมเจอเอาไว้ใช้รับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ก็คือจงเป็นฝ่ายเข้าหาผู้อื่นก่อนเสมอครับเดินไปทักทายผู้อื่นเดินไปคุยเดินไปจับมือเดินไปแนะนำตัวเดี๋ยวผมให้เคล็ดลับการจับมือด้วยเลยละกันครับเวลาจับมือนะครับคุณผู้ฟังเดี๋ยวนี้นะครับในแวดวงทางธุรกิจคนไทยเขาเริ่มจับมือกันจริงๆอาจจะเริ่มมานานแล้วเพราะการไหว้มันไม่ได้ก่อให้เกิดการสัมผัสเรายังไหว้กันเหมือนเดิมแต่เราอาจจะเพิ่มการจับมือไปด้วยวิธีนี้จะทำให้คนรู้สึกถึงตัวตนของท่านและวิธีการจับมือที่ถูกต้องนะครับจับแล้วกำเล็กน้อยครับแน่นระดับหนึ่งอย่าจับแล้วก็ปล่อยมือเขาเรียกว่าให้มืออ่อนไปเลยทางตะวันตกก็ตัดสินกันตั้งแต่เรื่องจับมือเลยนะครับหากเราจับมือไม่แน่นมันคือสัญญาณของความไม่จริงใจเราอาจจะจริงใจก็ได้แต่สุดท้ายแล้วเราก็ตัดสินผ่านกันจิตวิทยาอยู่ดีถูกต้องไหมครับฝึกจับมือครับอันนี้เป็นคีย์แพงมากเลยนะครับเป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับแล้วเวลาเดินเข้าหาผู้อื่นจงให้อีกฝ่ายได้พูดเตรียมคำถามไปด้วยครับกับอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากก็คือผมลืมว่าผมนึกอะไรออกเมื่อกี้ขออนุญาตคิดแป๊บหนึ่งนะครับผมนึกออกแล้วเตรียมประโยคแนะนำตัวเองไปด้วยสมมุตินะครับคุณผู้ฟังกำลังเดินขึ้นลิฟต์แล้วในลิฟต์นั้นมีคนคนหนึ่งที่เป็นไอดอลและคุณรู้ว่าอยากจะนำเสนอตัวเองมากเลยคุณมีเวลาแค่30 วิในลิฟต์นั้นที่จะนำเสนอตัวเองครับคุณผู้ฟังครับ
เตรียมประโยคนำเสนอตัวเองให้จบภายใน30วิแล้วประโยคนี้จะเป็นสิ่งที่สะท้อนความสำเร็จของท่านได้มหาศาลหลายครั้งเราเข้าหาผู้อื่นเรารู้ว่าจะถามอะไรเรารู้ว่าจะให้เขาพูดอะไรแต่เราลืมครับว่าเราจะแนะนำตัวเองอย่างไรพอเราจะต้องแนะนำตัวเราก็พูดไม่ถูกก็กลายเป็นว่าเราพูดไปยาวไปพูดลอยทะเล1 นาที2 นาทีพูดไม่จบลองฝึกตั้งแต่ตอนนี้ครับเตรียมประโยคแนะนำตัวเองภายใน30 วิทำตอนนี้เลยครับและถ้าท่านทำได้นะครับท่านจะเป็นคนที่มีอิทธิพลมหาศาลเรามาดูตัวอย่างกันสมมุติผมกำลังจะไปพิชธุรกิจกับคุณผู้ฟังและผมจะต้องแนะนำตัวแล้วเผอิญผมไม่ได้เตรียมเนื้อหาการแนะนำตัวเองมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับสวัสดีครับผมชื่อยุวศิลป์ก็ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นผู้ประกอบการครับวันนี้จะมานำเสนอตัวธุรกิจซึ่งเรากำลังสร้างธุรกิจเกี่ยวกับสื่อการเรียนรู้ครับเดี๋ยวผมเปิดสไลด์ให้ดูนะครับนี่คือรูปแบบแรกครับไม่ได้เตรียมตัวทีนี้รูปแบบที่2มาดูกันว่าผมจะแนะนำตัวอย่างไรสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมชื่อว่าไลออนยุวศิลป์นะครับปัจจุบันก็เป็นอินฟลูแล้วก็เป็นผู้ประกอบการของ The Library Learn องค์กรของเราครับกำลังสร้างสังคมด้วยความรู้และการศึกษาพวกเราเชื่อว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพของคนหากคนเขาค้นพบอิสรภาพนี้พวกเขาจะกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและวันนี้ครับเป็นโอกาสดีมากที่เราจะได้มานำเสนอโมเดลธุรกิจให้กับทุกท่านเรามาเริ่มกันครับคุณผู้ฟังอยากจะลงทุนกับใครมากกว่ากันครับนี่แหละครับคือรูปแบบการพิชตัวเองดังนั้นครับทุกท่านเตรียมประโยคนำเสนอตัวเองภายใน30 วิไว้ด้วยและผมก็ได้เตรียมเนื้อหาแบบเจาะลึกไว้ในคลาสครั้งก่อนที่ได้สอนไว้เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ข้อสุดท้ายครับของหนังสือเล่มนี้จริงๆคุณฮิโร่เขาเขียนหนังสือดีมากเลยนะครับมีหลายบทเรียนเข้าใจง่าย just small talk ครับคำว่าคุยเรื่องผิวเผินก็คือคุยเรื่องผิวเผินไม่ต้องจริงจังทุกครั้งนั่นเองดร.ฮิโร่เขาให้เราลองเปรียบภาพแบบนี้ครับการพูดคุย small talk เปรียบเสมือนการโยนบอลแล้วก็รับบอลเราจะต้องโยนบอลให้เขาและเขาก็จะต้องโยนบอลให้เรารับส่งกันไปอย่างนี้หากเรารับบอลมาแล้วเราไม่โยนให้เขาเลยอีกฝ่ายก็จะรู้สึกอะไรวะเนี่ยไม่สนุกเลยไม่คุยด้วยแล้วลองนึกภาพการโยนรับส่งบอลการคุยครับมีคำถามจงเตรียมคำถามไปด้วยเวลาพูดคุยกับใครเขาถามท่านก็พูดและพูดจบก็ลองถามเขากลับอย่าพูดแล้วไม่ถามอีกฝ่ายเลยเพราะมันก็ไม่ต่างจากการที่เขาโยนบอลมาแล้วท่านรับไว้คนเดียวเขาก็จะรู้สึกไม่สีเขียวไม่ปลอดภัยนั่นเองเตรียมคำถามไปด้วยครับกฎง่ายๆครับจงฟังให้มากกว่าพูดและเวลาพูด1 นาทีพอครับอย่าออกทะเลพูดจบถามอีกฝ่ายครับง่ายๆครับนี่คือเคล็ดลับแรกครับรับส่งบอลต่อไปครับคือแนวตั้งและแนวนอนของการคุย small talk อันนี้เป็นข้อที่ผมชอบมากการพูดคุยและการสานสัมพันธ์จะมีอยู่2แนวตั้งก็คือความสัมพันธ์เชิงวิชาการอีกฝ่ายเห็นว่าคุณอยู่เหนือกว่าก็คือสูงและต่ำนั่นเองส่วนแนวนอนก็คือการสื่อสารแบบใกล้ชิดครับการพูดคุยอะไรก็ตามที่คุณสื่อสารออกไปแล้วทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าโอ้ทำไมคุณเก่งจังมันจะเป็นการสื่อสารเชิงวิชาการครับสมมุติผมจะไปคุยกับคุณผู้ฟังแล้วผมก็บอกเลยว่าเรากำลังสร้างธุรกิจแล้วก็มีผลประกอบการเท่านี้เรามีวิสัยทัศน์แบบนั้นแบบนี้มันคือการสื่อสารแนวตั้งครับยิ่งผมพูดคุณผู้ฟังก็จะยิ่งรู้สึกว่าผมอยู่สูงขึ้นเรื่อยๆเราก็จะไม่ใกล้ชิดกันแต่ถ้าผมไปเพียงแค่ small talk วันนี้เป็นยังไงบ้างครับอากาศดีไหมครับโอ้โหเมื่อเช้าเดินทางมารถติดพอสมควรเลยเป็นยังไงบ้างครับรถติดไหมเมื่อเช้าอันนี้คือการสื่อสารแนวนอนครับมันคือการ small talk และยิ่งสื่อสารมากขึ้นเราจะยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นและหลังจากนั้นจะทำอะไรก็ง่ายแล้วครับเพราะเราได้เปิดประตูแห่งจิตใจคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและข้อสุดท้ายครับข้อนี้หลายครั้งเราพลาดครับจงจบประโยคให้เป็นครับคุณผู้ฟังเคยเจอเพื่อนที่พูดเหมือนจะจบแล้วแต่ก็ไม่จบสักทีแล้วก็ต่อด้วยคำว่าแล้วก็จากนั้นก็แล้วเขาก็ไม่จบเขาก็พูดต่อไปเรื่อยๆจนคุณลืมไปแล้วว่าตอนแรกเขาพูดเรื่องอะไร
นี่คือปัญหาที่มันใหญ่มากนะครับคนส่วนใหญ่จบประโยคไม่เป็นครับลองนึกภาพประธานเจ้าภาพงานแห่งหนึ่งขึ้นไปพูดบนไมโครโฟนพูดบนเวทีแล้วก็ลงไม่เป็นสุดท้ายครับยาวเตรียมจบประโยคให้เป็นครับวิธีจบประโยคก็คือครับมีเท่านี้ครับประมาณนี้ครับหรือเปลี่ยนเป็นคำถามเลยคุณคิดเห็นอย่างไรบ้างครับนี่มันก็คือการส่งสัญญาณว่าคุณจบประโยคแล้วนี่คือเคล็ดลับที่หลายข้อแพงมากนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ด้วยกันและทั้งหมดนี้ครับคือเคล็ดลับทลายเกราะป้องใจคนหากคุณผู้ฟังทำตามมาตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยท่านได้ทำให้เจ้าบ้านเปิดประตูจิตใจของตัวเองเป็นอันเรียบร้อยแล้วครับท่านมีวิชาติดตัวแล้วเอาไปใช้ในทางที่ถูกครับมันเปรียบเสมือนมีดเลยใช้ผิดเป็นภัยใช้ถูกเป็นคุณและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับ The Library Learn ในลึกซึ้งนี้ทั้งคลาสออนไลน์ทั้งพรีเมียมคอนเทนต์เรามีให้ทุกท่านครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ใน www.thelibrarylearn.com หรือจะกดปุ่มจอยแล้วเลือกพรีเมียมคอนเทนต์ก็ได้ครับเรามีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองหรือแม้แต่ตำราจิตวิทยาหรือถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกติดใจเรื่องการสื่อสารอยากจะเจาะลึกไปอีกเราได้เตรียมคลาสออนไลน์แบบย้อนหลังที่ทำไว้ในช่วง2 เดือนก่อนไว้ให้แล้วนะครับคุณผู้ฟังสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้ทางผู้ร่วมงานจะเตรียมไว้ให้ครับและสุดท้ายนี่ครับหนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่สนุกมากครับและต้องขอบคุณทั้งดรฮิโร่ขอบคุณทางอมรินทร์ How to ที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่เราได้มาเรียนรู้เรื่องการสื่อสารด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออน ยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับ